วัสดีครับมาที่แคมป์แล้วครับวันนี้มาดูเลเทอร์แมนกล่องเล็กๆกันเลเทอร์แมน นี่เลตเตอร์แมนหรือกล่องสบู่วะ มันไม่ได้มีแต่เวฟที่คนรู้จักนะครับมันมีรุ่นไมก้ามีที่มาคือรุ่นเนี้ยเขาเคยยิชู่ให้ทหารอเมริกันใช้เป็นเครื่องมือสแตนดาร์ดภาคสนามปีไหนไม่รู้เคยมีขายแต่เดี๋ยวนี้หาไม่ได้แล้วแต่ก็เป็นดีไซน์อย่างนี้แหละเล็กๆอย่างนี้นะครับเป็นกรรไกรนะมีสปริงอย่างนี้ด้วยเป็นกรรไกรอย่างนี้นะครับแล้วมันก็มีมีดเล็กๆอยู่อย่างนี้ก็คือมันเป็นมัลติทูลนั่นแหละ มัลติทูลนั่นแหละแต่มันมีประวัติหน่อยแต่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะรุ่นนี้เคยอิชชูให้ฐานอเมริกันใช้ด้วยนะครับหน้าตาประมาณอย่างนี้แหละราคาไม่ต้องคิดมากเลย1,000 เดียวนะครับ1,000 เดียวรุ่นไมก้าซื้อฝากเพื่อนฝากสุภาพสตรีก็ได้ฝากแฟนฝากกิ๊กฝากอะไร มันพกง่ายมันใส่กระเป๋าได้สบายเลย โอ้ละหน่อยชา หรือถ้าพอรู้สึกว่าตรงท้ายมันจะมีห่วงใครจะทำเป็นพวงกุญแจรถก็ไม่แปลกเลย ต้อง ใช่ไหมใครจะทำเป็นพวงกุญแจรถเนี่ยคุณไปซื้อสแนปลิงก์มาสักอันมาเกี่ยวไว้อย่างเงี้ยเฮ้ยมีไม้บรรทัดด้วยนี่นี่เอาเข้าไป1,000 เดียวเนี่ยก็ว่ากันไปนะครับรุ่นไมก้าจำเอาไว้ไม่เลว1,000 เดียวทำที่อเมริกาเหล็กเป็น 420HC นะครับเป็นเหล็กไฮคาร์บอนใช้ดีลองหามาใช้ดูระวังอย่างเดียวระวังหายมันเล็กนะครับเรตติ้งคุณภาพเหล็กไฮคาร์บอนอย่างที่บอกแข็งทนแต่ว่าอาจจะมีสนิมขึ้นบ้างก็ดูแลกันไปตามสภาพชุบน้ำมันซะก็ลดการเป็นสนิม3 ดาวด้ามจับเป็นสแตนเลสนะครับแต่ผมว่าตัวนี้มันเข้ามือดีนะผมชอบเป็นสแตนเลสตัวแรกที่ชอบเดี๋ยวร้านนู้นจะเพิ่งปิดระบบการล็อกร้านนู้นจะเพิ่งปิดระบบการล็อกก็ธรรมดาทั่วไปนะครับก็3 ดาวแล้วกันความคุ้มค่านะครับระดับราคา1,000ก็เอาไป4 ดาวภาพรวมสำหรับมีดตัวเล็กๆนะครับเน้นเป็นตัวเล็กนะถ้าตัวเล็กสารพัดประโยชน์ขนาดนี้ราคา1,000 เดียวทำอเมริกาไม่เลวนะครับID เข้าไปในไลน์เมื่อเรามันดิแคมป์2010ดูวิดีโอย้อนหลัง YouTube มันดิแคมป์2010คิดอะไรไม่ออกเข้า Google มันดิแคมป์2010ขอบคุณครับนี่ไมก้าริชาร์ด